ด้วยนี่ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุก ปลาดุกครับปลาดุกอุ้ยดุกหน้าของแท้นะครับพี่น้องหน่อย ไป โอ้ยใส่สวยๆเลยครับนะครับโอ้ ลูกหนาเหลืองเลย มาแต่ตัวมันต้องมีสักหลังต้องมันโดดออกเด้พี่น้องเอ้ยมาแล้วปลาดุก